สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆสร้างกางเกงกระโปรงทรงผู้หญิงนะคะขาบานตามหน้าปกเลยนะคะตามหน้าปกเลยตัวนี้นะคะจะบอกเพื่อนๆวิธีสร้างของกางเกงคุณอุ๊ของคนไซส์ตัวอ้วนด้วยนะคะแต่สร้างเป็นกางเกงทรงนี้นะมาดูวิธีทำนะคะแต่ตัวนี้ก็จะสร้างกางเกงไซส์ที่26นะคะเอว26สะโพก37นิ้วเป้า27นิ้วนะคะความยาว36นิ้วความยาวก็จะใช้คือสุดกระดาษเลยนะคะจะบอกเพื่อนๆวิธีแยกเกล็ดปิดเกล็ดแยกยังไงนะคะตัวนี้นะคะด้านหลังจะมีเกล็ดเฉพาะด้านหลังด้านหน้าเราจะปิดเกล็ดแล้วแยกนะคะมาดูวิธีทำเลยค่ะสัดส่วนก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนจะต้องทำก็คือวัดจากหน้าตัวเราออกไปเลยนะคะคือ5นิ้วนะคะหน้านิ้ววัดออกจากหน้าตัวเราออกไปเลยค่ะ5นิ้วนะคะในส่วนของกางเกงตัวนี้ในการบวกนะคะจะบวกอยู่ที่1นิ้วก็คือจะบวกเฉพาะชิ้นหลังนะเดี๋ยวเวลาเราแยกกางเกงตรงส่วนของสะโพกเขาจะรวมออกไปเองนะคะเพราะว่าเราจะแยกถึงเส้นสะโพกค่ะวัดออกไปเลยค่ะจากหน้ตัวเรากระดาษริมกระดาษหน้าตัวเราวัดออกไป5นิ้วนะคะ5นิ้วกะเอาไว้ก่อนเลยนะคะแล้วขีดเส้นนะคะยาวถึงด้านล่างเลยนะคะในส่วนของเส้น5นิ้วนะขีดลงไปเลยค่ะเส้นนี้เราจะเรียกว่าเส้นกลางหน้านะคะเรียกว่าเส้นกลางหน้าต่อมาเราจะวัดจากริมกระดาษขวามือเรานะคะลงมาคร่าวๆเลย2นิ้วครึ่งประมาณ2นิ้วอันนี้คือวัดเอาขึ้นมาก่อนนะคะวัดขึ้นมาก่อนแล้วขีดเส้นนำเอาไว้นะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอวนะเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอวต่อมาเราจะมาหาความยาวของกางเกงนะคะความยาวของกางเกงเรากำหนดเท่าไหร่เราวัดลงมาจากเส้นเอวที่เราร่างขึ้นมาก่อนเลยนะคะคือเส้นนี้นะคะกำหนดความยาวกางเกงเท่าไหร่ตัวนี้ของก้อยจะใช้อยู่ที่สุดกระดาษเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดทำเดี๋ยวก้อยจะไปต่อกระดาษเองนะคะเพราะว่าทำถึงจะต่อความยาวเท่าที่ไซส์ลูกค้าเพื่อนๆก็จะมองไม่เห็นเพราะว่าจะล้นโต๊ะนะคะจะตกเฟรมมองไม่เห็นล้นกล้องเนาะวัดจากเส้นเอวลงมากำหนดเท่ากับความยาวกางเกงที่เรากำหนดเลยนะเสร็จแล้วในส่วนของความยาวกางเกงตัวนี้ไม่จำเป็นต้องวัดเอวเข่ามานะคะหรือจะวัดมาก็ได้เราก็จะได้แบบมีเส้นนำนะคะมีเส้นเอาให้เป็นเส้นก่อนละกันว่าเส้นเข่าอยู่ตรงไหนตรงนี้อันนี้คือเส้นเข่านะเส้นเข่าแล้วก็กะเอาไว้ก่อนเลยเพราะว่าเป็นกางเกงทรงบานนะคะต่อมาเราจะหาเส้นเป้านะคะเป้าหาร2เลยค่ะตัวนี้เป้าที่27นะคะเพื่อนๆค่ะเป้าที่27หาร2 27หาร2ได้เท่าไหร่ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็คือใช้เป้าของเพื่อนๆหาร2นะคะหาร2เป้าหาร2วัดลงมาจากเส้นเอวนะคะวัดลงมาจากเส้นเอวติ๊กไว้ก่อนยังไม่ต้องใช้นะคะอันนี้คือไซส์ปกตินะคือคนไซส์ปกติจากเส้นเป้าที่เราหาร2วัดขึ้นมา5นิ้ววัดขึ้นมา5นิ้วนะคะ5นิ้วหาร2นี่ค่ะจากจุดนี้จากเส้นเป้าที่เราหาร2ติ๊กเอาไว้วัดขึ้นมา5นิ้วเส้น5นิ้วขีดเส้นออกไปตีเส้นฉากออกไปนะคะตีเส้นฉากออกไปเส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพกนะคะจากเส้นสะโพกกับเส้นเป้าที่เราแบ่งครึ่งจากเส้นนี้5นิ้วเราแบ่งครึ่ง2นิ้วครึ่งตีเส้นออกไปเส้นนี้เราเรียกว่าเส้นเป้าลึกเส้นเป้าจริงนะคะตีเส้นยาวออกมาถึงริมกระดาษที่เราขีดยื่นเอาไว้5นิ้วให้เกิดเส้นลักษณะนี้อันนี้คือส่วนของคนไซส์ปกตินะคะแต่สำหรับคนอ้วนนะคะสำหรับคนอ้วนสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่รู้ตัวว่าเราตัวอ้วนนะคะเป้าเราหาร2วัดจากเส้นเอวลงมาเป้าเราหาร2คนอ้วนนะวัดย้อนขึ้นมา6นิ้วติ๊กเอาไว้ทำเหมือนกันค่ะเพียงแต่เราวัดย้อนขึ้นมา6นิ้วติ๊กเอาไว้6นิ้วแบ่งครึ่ง3นิ้วติ๊กเอาไว้แล้วขีดเส้นที่เราหาร2จาก6นิ้วก็จะเป็นเส้นเป้าลึกนะคะเส้น6นิ้วที่เราขีดขึ้นมาแล้วขีดเส้นจะเป็นเส้นสะโพกนะคะอันนี้ก็ไปต่อนะสำหรับคนตัวอ้วนนะคะไปต่อเลยต่อมาในส่วนของ
สะโพกที่เราหาร4นะคะสะโพกในส่วนที่เราหาร4แล้วเรียบร้อยวัดจากเส้นกลางหน้าออกไปในส่วนของเส้นสะโพกนะคะตรงจุดนี้หาร4ได้เท่าไหร่สะโพก37หาร4ได้ 2.25 9 นิ้วกับ1กระเบียดนะคะวัดออกไปเลยในส่วนของชิ้นหน้านะคะติ๊กเอาไว้นะคะวัดออกจากเส้นกลางหน้าสะโพกหาร4ได้เท่าไหร่อันนี้เราจะทำชิ้นหน้าก่อนนะคะติ๊กเอาไว้ตีเส้นฉากลงไปหาเส้นเป้าลึกให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะต่อมาเป้ายื่นหน้านะคะในส่วนของเป้ายื่นหน้าคนไซส์ปกตินะคะยื่นออกมากางเกงทรงหลวมตัวนี้เป็นกางเกงใส่สบายจะยื่นเป้าหน้าอยู่ที่1นิ้วครึ่งในส่วนของการยื่นเป้าหน้าวัดจากเส้นกลางหน้าออกมา1นิ้วครึ่งนะคะ1นิ้วครึ่งถ้าสำหรับคนอ้วนนะคะสำหรับคนอ้วนวัดจากเส้นกลางหน้าออกมา2นิ้วนะคะวัดออกจากเส้นกลางหน้าออกมา2นิ้วสำหรับคนอ้วนนะคะต่อมาในส่วนของเส้นเราจะหาเส้นกลางขาจากเส้นเป้าที่เรายื่นออกมาหาเส้นสะโพกที่เราขีดนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้เราจะแบ่งครึ่งเราจะหาเส้นกลางขานะคะตัวนี้11นิ้วแบ่งครึ่งก็คือ5นิ้วครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้หาร2ขีดเส้นยาวลงไปถึงด้านล่างนะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางขาเส้นนำเส้นสำคัญสำหรับไปวางผ้าตัดกางเกงนะคะขาเราจะได้ไม่บิดไม่เบี้ยวขีดยาวถึงด้านล่างขีดยาวขึ้นด้านบนเป็นเส้นตรงนะคะเป็นเส้นขนานนะอย่าให้บิดให้เบี้ยวนะคะนี่ค่ะนี่เลยถ้าไม้บรรทัดเราความยาวไม่พอเราก็ใช้วิธีวัดจากเส้นกระดาษตรงหน้าตัวเราเนี่ยเข้าไปกี่นิ้วจากจุดนี้มาตรงนี้กี่นิ้วด้านล่างก็วัดเข้าไปเท่ากันด้านบนเราก็วัดเข้าไปเท่ากันด้านบนแล้วก็ขีดเส้นเราจะได้เส้นที่ตรงไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะอันนี้ก็ไปต่อนะต่อมาเราจะมาโค้งเป้าหน้าการโค้งเป้าหน้าจากมุมฉากตรงนี้นะคะมุมเนี้ยวัดออกมา3กระเบียดไม่ถึง1นิ้วนะคะคือ3กระเบียด3กระเบียดก็คือ2เซนประมาณนี้คนตัวอ้วนหรือคนไซส์ปกติก็ทำเหมือนกันวิธีโค้งเป้ายื่นหน้านะคะวางเลยนะคะวางเลยแบบนี้นะนี่ค่ะตัวนี้สารพัดประโยชน์นะคะตรงไม้บรรทัดของนกแก้วเราวางให้ได้ระดับนะคะวางให้ได้ระดับแล้วเราโค้งเลยนะคะให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะนี่ค่ะในส่วนของเป้าหน้านะคะคนตัวอ้วนก็โค้งเหมือนกันนะคะต่อมาในส่วนของเอวนะคะเราจะวัดเข้าไปครึ่งนิ้ววัดลงครึ่งนิ้วนะคะส่วนของเอวหน้าวัดลงจากเส้นเอวจริงลงมาครึ่งนิ้วค่ะติ๊กเอาไว้วัดเข้าไปครึ่งนิ้วนะคะวัดเข้าไปครึ่งนิ้วขีดเส้นหาเส้นสะโพกนะคะในส่วนของชิ้นหน้าขีดเส้นหาเส้นสะโพกเกิดเส้นลักษณะนี้นี่ค่ะปรับลง1ปรับลงครึ่งนิ้วปรับเข้าครึ่งนิ้วนะคะเอว26หาร4เอวเราหาร4ได้เท่าไหร่วัดจากจุดนี้นะคะวัดจากจุดเส้นที่เราปรับเข้าไปแล้วนะจากจุดนี้เท่ากับวัดเอียงนะคะเท่ากับเอวที่เราหาร4ได้นะคะเราวัดเข้าไปเลยจากจุดนี้เท่ากับเอวที่เราหาร4ติ๊กเอาไว้นะคะติ๊กเอาไว้บวกเกล็ดไป1นิ้วนะคะบวกเกล็ดไป1นิ้วติ๊กเอาไว้นะคะจากเส้นเอววัดลงมา4นิ้วจะเป็นเส้นหน้าท้องประมาณนั้นนะคะจะเป็นเส้นหน้าท้องประมาณนั้นเราก็ตีเส้นไว้ก่อนคร่าวๆนะคะถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่มีหน้าท้องนะคะเราก็เช็คเลยจากเส้นเอวที่เราปรับเข้ามาคือเส้นกลางหน้าตรงนี้เป็นเส้นกลางหน้าแล้วเราก็วัดเข้าไปเท่ากับเส้นหน้าท้องที่เราหาร4ได้เราก็กะเอาคร่าวๆว่าได้จำนวนเท่าไหนเราก็เช็คเลยหน้าท้องเราถึงตรงไหนเราก็เช็คเลยนี่ค่ะสำหรับคนที่มีหน้าท้องนะตรงนี้เราเช็คไว้หน่อยก็ดีนะคะแล้วเราก็โค้งเส้นเอวหาเส้นสะโพกวางไม้บรรทัดแบบนี้นะคะนี่เลยตรงจุดนี้ให้เขาเป็นบาลานซ์กันนะคะเห็นเส้นนี้ไหมนี่ค่ะเลื่อนไม้บรรทัดเราขึ้นลงนี่ค่ะนะไม่งงนะนี่ค่ะขีดเลยค่ะอันนี้คือในส่วนของชิ้นหน้าในส่วนของชิ้นหน้าต่อมาเราบวกเกล็ดไป1นิ้วถูกต้องไหมจากจุดนี้เราจะแบ่งเกล็ดให้เท่าๆกันก็คือข้างละครึ่งนิ้วนี่เป็นเส้นเอวด้านหน้านะนี่เลยตัวนี้จะเป็นขอบในตัวนะคะจะเป็นขอบในตัว
ขอบในตัวไม่ใช่เอวปีนนะเป็นแบบในตัวหลบขอบในตัวแบ่งเกล็ดข้างละครึ่งนิ้วค่ะแบ่งไปเลยค่ะข้างละครึ่งนิ้วติ๊กเอาเลยนะคะนี่ค่ะตีเส้นลงมาประมาณ4 นิ้วนะคะในส่วนของเกล็ดด้านหน้านะคะนี่เลยนะคะเราก็พับเส้นเกล็ดเลยนะคะพับเกล็ดแต่งเอวในส่วนของชิ้นหน้านะคะเราค่อยจะไปทำชิ้นหลังกันนี่ค่ะโค้งเอวเลยนะคะโค้งเอวเลยพอเราโค้งเอวเสร็จนะคะเราเช็คเลยว่าเท่ากับเอวที่เราหาร4ได้หรือยังมันขาดหรือเกินตรงนี้เราจะต้องเช็คทุกครั้งนะคะวัดจากจุดนี้มาจุดนี้ได้เท่ากับเอวที่เราหาร4ไหมนะคะเช็คเลย6.5 โอเคได้นะคะชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ตีตรงในส่วนของขากางเกงตัวนี้จะตีตรงลงไปเลยนะคะเพราะว่าเป็นกางเกงขาบานนะคะเราจะตีตรงทีนี้พอเราทำชิ้นหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาทำชิ้นหลังนะคะสีแดงนะจะเปลี่ยนเป็นสีแดงชิ้นหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยในส่วนของการยื่นเป้าหน้ากับเป้าหลังนะคะเป้าหลังของคนไซส์ปกตินะคะของคนไซส์ปกติต่อจากเส้นเป้ายื่นหน้าวัดจากเส้นเป้ายื่นหน้าออกมา2 นิ้วครึ่งสำหรับคนหุ่นปกตินะคะ2 นิ้วครึ่งติ๊กเอาไว้จากจุดนี้นะคะวัดออกมา2 นิ้วครึ่งในส่วนของการยื่นเป้าหลังนะคะต่อจากเป้ายื่นหน้าสำหรับคนตัวอ้วนนะคะคนตัวอ้วนมีหน้าท้องวัดจากเส้นเป้ายื่นหน้าออกมา3 นิ้วนะคะวัดออกมา3 นิ้วไม่ลืมนะก้อยไปต่อนะคะพอเราวัดออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตีเส้นวัดจากเส้นเป้าลงมาครึ่งนิ้วค่ะนี่เลยติ๊กเอาไว้แดงๆเข้มๆจากเส้นกลางหน้าเส้นนี้วัดเข้าไปครึ่งนิ้วในส่วนของชิ้นหลังนะคะติ๊กเอาไว้เข้มๆขีดเส้นหาเส้นที่เราปรับลงมาครึ่งนิ้วให้เกิดเส้นลักษณะนี้สีแดงเป็นชิ้นหลังนะคะต่อมาในส่วนของด้านหลังเราจะปรับเข้าจากเส้นเอวหน้าจากจุดนี้นะคะปรับเข้าไป1 นิ้วครึ่งนะคะ1 นิ้วครึ่ง1 นิ้วครึ่งถึงตรงไหนติ๊กไว้เลยค่ะวัดเข้าไป1 นิ้วครึ่งนะคะติ๊กเอาไว้แล้วเราขีดหาเส้นเป้าลึกนะคะในส่วนของชิ้นหลังนะคนละเส้นนะคะคนละเส้นนะเดี๋ยวก้อยขีดดินสอนี่คือชิ้นหน้านะตัวนี้จะทำแพทเทิร์นชิ้นเดียวเลยนะขีดโยงหาเส้นเป้าลึกค่ะในส่วนของนี่นะคะของชิ้นหลังนะขีดยาวขึ้นไปด้านบนเลยค่ะคร่าวๆยังไม่ต้องใช้เพราะว่าเราจะต้องเช็คเป้าก่อนเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิมจากมุมนี้วัดขึ้นมา3 กระเบียดหรือ2 เซนนะคะทำเหมือนชิ้นหน้านะคะจากจุดนี้นะคะ3 กระเบียดติ๊กเอาไว้หรือ2 เซนติ๊กเอาไว้ค่ะวางไม้บรรทัดนะคะนี่ค่ะให้เข้าบาลานซ์กันเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะเพื่อนขาเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันขึ้นอยู่กับมือเรานะนี่ค่ะโค้งเลยแต่เส้นที่จะผ่านจุดนี้ก็คือจุดที่เราวัดขึ้นมา3 กระเบียดหรือ2 เซนนี่ค่ะให้เกิดเส้นลักษณะนี้แล้วเราก็มาเช็คเป้าเลยการเช็คเป้านะคะชิ้นหลังเรายังไม่กำหนดเนาะเป้ากางเกงตัวนี้27 นิ้วนะคะ27 นิ้วของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็คือเช็คตามเป้าของเราเลยนะเริ่มจากชิ้นหน้าก่อนชิ้นหน้าคือจุดนี้นะคะเริ่มก่อนเลยจากจุดนี้ตั้งไม้บรรทัดนะคะถ้าเรานอนแบบนี้มันจะวัดไม่ได้สัดส่วนตั้งแบบนี้เริ่มเลยค่ะถึงชิ้นหน้ากี่นิ้วนะคะแล้วเรานำมาต่อด้านหลังเลยตรงนี้นะคะวัดวนขึ้นมาเรื่อยๆตามเส้นเป้าสีแดงคือชิ้นหลังเป้ากางเกงที่เรากำหนดได้ถึงตรงไหนเราติ๊กเลยค่ะตัวนี้ของก้อย27 นิ้วถึงตรงนี้ติ๊กเลยของเพื่อนๆถึงตรงไหนติ๊กตรงนั้นนะคะติ๊กเอาเลยนี่คือเส้นเป้าหลังนะคะเราได้แล้วเนาะพอเราได้เส้นเป้าหลังเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาหาเส้นสะโพกนะคะสะโพกหาร4
เราวัดจากเส้นสีแดงในส่วนของชิ้นหลังอย่าวัดผิดเส้นนะคะกางเกงเสียทรงนะอย่าวัดผิดเส้นชิ้นหน้าไม่เกี่ยวแล้วนะเราจะทำชิ้นหลังคือวัดเส้นสีแดงเข้าไปเท่ากับรอบสะโพกที่เราหารสีได้วัดออกไปหารสีได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยค่ะ 9.25 ถึงตรงนี้ติ๊กเอาไว้ในส่วนของสะโพกนะคะเราจะบวกเพิ่มอยู่ที่1นิ้วเราจะไปบวกอยู่ที่ชิ้นหลังชิ้นหลังเรามี2ชิ้นถูกต้องไหมบวกไป1นิ้ว2ชิ้นเราแบ่งให้เท่ากันก็จะได้ชิ้นละครึ่งนิ้วจากจุดที่เราหาร4ได้อยู่ตรงนี้เราวัดออกไปอีกครึ่งนิ้วนะคะก็คือบวกรวมอยู่ที่1นิ้วสะโพกบวกรวมอยู่ที่1นิ้วเราจะบวกเฉพาะด้านหลังมี2ชิ้น2ชิ้น1นิ้วหาร2ก็จะได้ชิ้นละครึ่งนิ้วเราวัดออกไปครึ่งนิ้วสะโพกจริงที่เราหารได้อยู่จุดนี้วัดออกไปครึ่งนิ้วขีดเส้นตรงหาเส้นเป้าลึกเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้นะคะต่อมาในส่วนของชิ้นหลังเราเช็คเส้นหน้าท้องเลยนะคะเราวัดจากเส้นสีแดงวัดออกไปเท่ากับหน้าท้องที่เราหาร4ได้สำหรับคนที่ตัวอ้วนนะคะสำหรับคนที่มีหน้าท้องอย่าลืมนะวัดจากเส้นสีแดงเท่ากับหน้าท้องที่เราหาร4ได้ติ๊กเอาไว้แล้วบวกเพิ่มออกไปครึ่งนิ้วทำเหมือนกันกับเส้นสะโพกนะคะอันนี้ไม่งงนะทำเหมือนกันกับเส้นสะโพกต่อมาเราจะมาหาในส่วนของเอวด้านหลังเอวด้านหลังเราหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปวางทะแยงแบบนี้นะวางเอียงจากเส้นเป้าเอียงหาเส้นเอวที่เราขีดเอาไว้ตั้งแต่แรกคือเส้นนี้นะคะเอียง26หาร4ได้ 6.5 วัดเอียงจากจุดนี้ 6.5 ถึงตรงนี้ในส่วนของเกล็ดด้านหลังเราจะบวกไปอีก1นิ้วนะคะบวกเกล็ดไป1นิ้วติ๊กเอาไว้นะคะติ๊กเอาไว้ทีนี้เราโค้งสะโพกเลยนะโค้งเส้นเอวหาเส้นหน้าท้องหาเส้นสะโพกนะคะดูสิเลื่อนไม้บรรทัดนะคะให้ได้จังหวะนี่ค่ะผ่านจากเส้นเอวผ่านเส้นหน้าท้องหาเส้นสะโพกเกิดเส้นลักษณะนี้อย่าลืมเช็คหน้าท้องนะคะอย่าลืมเช็คหน้าท้องนะต่อมาจากจุดนี้ที่เราวัดออกไปเราจะแบ่งครึ่งคือหาเกล็ดด้านหลังนะคะจากจุดนี้ตกจากจุดนี้มาจุดนี้เราจะแบ่งครึ่งตัวนี้ 7.5 เราก็แบ่งครึ่งก็ 3.75 ตรงนี้ตีเส้นขนานลงมาเลยค่ะตรงนี้จะเป็นชิ้นหลังนะคะเป็นเกล็ดหลังตีเส้นยาวลงไปเอาง่ายๆอย่างนี้ถ้ากลัวเบี้ยวนะจากจุดนี้วัดเข้ามากี่นิ้วนะคะเราก็วัดจากจุดนี้เท่ากันกับด้านบนและตีเส้นนะปลายเกล็ดชิ้นหลังยาวประมาณ4นิ้วนะคะประมาณ4นิ้วถึง4นิ้วครึ่งประมาณนี้นะคะเราบวกเกล็ดชิ้นหลังไป1นิ้วเราจะแบ่งครึ่งข้างละเท่ากันก็คือข้างละครึ่งนิ้วนะคะในส่วนของเกล็ดด้านหลังนะนี่ค่ะตีเส้นลงไปเลยนี่ค่ะนะในส่วนของเกล็ดด้านหลังเราพอเราทำเสร็จแล้วเราก็จะโค้งเส้นเอวเราจะขีดวาดโค้งเส้นเอวให้สวยงามนะขีดโค้งเส้นเอวให้สวยงามนะคะให้เขารับกับเอวเรานะนี่ค่ะตัวนี้ซิปหลังนะคะซิปหลังนี่ค่ะโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยเช็คเลยค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้ได้เท่ากับเอวที่เราหาร4ไหมนะคะเราจะต้องเช็คทุกครั้งนะคะถ้าเข้าขาดเราจะต้องเติมออกไปแต่ถ้าเราเกินเราจะต้องเก็บเข้ามานะตัวนี้ได้นะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของกางเกงต่อมาในส่วนของขานะคะขากางเกงเราจะตีตรงลงไปเลยตีตรงลงไปเลยเอาชิ้นหน้าก่อนชิ้นหน้านะคะอันนี้ชิ้นหน้าวัดจากกลางขาออกมา1นิ้วกับ1นิ้วครึ่งถูกต้องไหมตัวนี้ขาจะบานจะตีเป็นเส้นตรงเลยนะคะจะไม่ให้บานออกนะในส่วนของขาในนะตัวนี้จะใช้เป็นเส้นตรงค่ะอันนี้ขากางเกงชิ้นหน้านะในส่วนของชิ้นหลังนะคะจากจุดนี้เราก็ตีตรงลงไปเลยค่ะตีตรงลงไปเลยนะนี่ค่ะคนอ้วนทำเหมือนกันนะคะตีตรงลงไปเลยนี่ค่ะตีตรงนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยในส่วนของขาในขาด้านนอกเราก็ตีตรงลงไป
ตีตรงนะคะเพื่อนๆไม่งงนะคำว่าตีตรงเนี่ยตรงลงไปเลยค่ะจากเส้นสะโพกตรงลงไปถึงปลายขานะคะตีลงไปจากเส้นสะโพกถึงปลายขานะคะในส่วนของขากางเกงนี่ค่ะชิ้นหลังก็เช่นกันนี่ค่ะนี่เลยตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะลอกก็จะตัดกระดาษออกไปนะเดี๋ยวก็จะมาลอกเขาเรียกอะไรขอบกางเกงเดี๋ยวจะพาทำขอบกางเกงตัวนี้ก็จะตัดนะคะให้พอดีเส้นเลยนะนี่ค่ะก็จะตัดพอดีเส้นในส่วนของชิ้นหลังนะนี่ค่ะมาดูวิธีเทคนิคการแยกนะคะว่าจะแยกยังไงให้ทรงกางเกงทรงนี้นะสวยนะไม่เหมือนใครนี่ค่ะขออนุญาตนะคะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งค่ะตัวนี้เดี๋ยวจะลอกขอบออกมาก่อนเพราะว่าเป็นขอบปีนเป็นเอวปีนจะลอกชิ้นหลังก่อนนะตรงนี้เป็นทบนะปิดในส่วนของนี่ค่ะเกล็ดก่อนในส่วนของเกล็ดด้านหลังนะคะเราจะทำขอบก่อนนะนี่เลยค่อยปิดก่อนแล้วจะลอกออกไปนะคะก็จะลอกออกไปกระดาษนะคะขออนุญาตแป๊บทบกระดาษเลยนะคะในส่วนของก็จะลอกกระดาษทำขอบทบกระดาษเข้าไปนะคะกลางหลังซิปไม่ต้องทบค่ะกลางหลังเป็นซิปไม่ต้องทบค่ะใช้ชิ้นเดียวนะคะเขาจะเป็นซิปหลังเนี่ยวางกระดาษไว้เลยเป็นชิ้นเดียวนะคะวางนี่ค่ะเราจะกิ้งตรงส่วนของเอวตรงนี้ออกไปเราจะทำสาบหลบขอบในตัวนะคะกิ้งออกไปเราปิดเกล็ดก่อนนะคะทำทีละชิ้นนะคะทำชิ้นหลังก็ได้หรือทำชิ้นหน้าก่อนก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะนี่ค่ะเรากลิ้งออกไปเลยตะเข็บข้างเราก็กิ้งออกไปนะคะเส้นเอวชิ้นหลังสีแดงนะนี่ค่ะกิ้งออกไปเลยกลางหลังนี่ค่ะกิ้งออกไปนะพอกิ้งออกไปเสร็จเราก็มาแต่งเส้นเลยด้านนอกเลยนะคะในส่วนของขอบกางเกงที่เราจะไปหลบสาบของขอบในเขานะนี่ค่ะนี่เลยนี่เป็นเส้นตรงนี้เป็นเส้นกลางหลังสำหรับติดซิปนะคะตรงนี้กลางหลังตรงจุดนี้ก็คือด้านข้างในการหลบขอบนะคะเราจะทำขอบใหญ่อยู่ที่2 นิ้วนะหลบเข้าไปด้านในตัวนี้ไปปูผ้ากาวหรือผ้าเคมีขอบนะคะตัวชิ้นนี้นะในการหลบสาบนะหลบสาบขอบในตัวนี่ค่ะนี่เลยทำสัญลักษณ์เอาไว้คือด้านบนข้างเราจดเอาไว้นะคะคือข้างตรงนี้กลางหลังนะคะตรงนี้จะต้องตัดต่อเพราะว่าเราติดซิปหลังนะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นการหลบขอบนะคะขอบในตัวตัด2 ชิ้นนะคะเส้นนี้แผ่นนี้นะในส่วนของชิ้นหลังนี่ค่ะเราจะไปหลบขอบนี่ค่ะเห็นไหมอันนี้เก็บไว้เพราะเวลาเราไปแยกแพทเทิร์นน่ะมันจะงงเราจะต้องทำขอบตรงนี้ขึ้นมาก่อนพอเราทำชิ้นหลังเสร็จแล้วเราจะทำชิ้นหน้านะคะเราจะทำขอบในส่วนของชิ้นหน้านะแล้วก็แกะออกไปเลยนะแกะออกไปเลยนะคะพอเราจะทำชิ้นหน้าเราก็ปิดเกล็ดในส่วนของชิ้นหน้าเข้าไปนะคะเพื่อนนี่ค่ะเราปิดเกล็ดส่วนของชิ้นหน้านะคะชิ้นหน้านี่เป็นเส้นของดินสอนะนี่ค่ะเราปิดเกล็ดในส่วนของชิ้นหน้าเข้าไปปิดเข้าไปทีนี้เราจะลอกในส่วนเส้นนี้นะนี่ค่ะเส้นนี้ชิ้นหน้าคือเส้นดินสอทบกระดาษเลยค่ะชิ้นหน้าเราจะทบกระดาษเพราะว่านี่ค่ะกลางหน้าเราจะทบกระดาษตรงนี้นะนี่ค่ะวางเลยวางเลยนะคะนี่ค่ะตรงชิ้นหน้านะกิ้งออกไปเลยนะคะตรงจุดนี้นะนี่ค่ะตะเข็บด้านหลังด้านหน้าเส้นดินสอเอวเส้นดินสอค่ะกลางหน้าตรงนี้เราจะวางทบนะโอเคได้แล้วนะคะตรงเส้นนี้เป็นสันทบของชิ้นหน้านะคะนี่ค่ะสำหรับขอบหลบนะคะนี่เลยจะตัดขอบใหญ่อยู่ที่2 นิ้วเท่ากันกับชิ้นหลังนะตรงนี้ขอบตรงนี้ต้องไปปูผ้ากาวหรือไม่ก็เป็นผ้าเคมีขอบแข็งหน่อยนะคะขอบกางเกงเราจะได้อยู่ตัวนะอยู่ทรงในการหลบขอบด้านในค่ะตรงนี้เส้น
สันทบของชิ้นหน้าเราก็พับเข้าไปเลยค่ะนี่เลยพับเข้าไปเราก็ตัดเลยค่ะนะชิ้นหน้าตัดเลยนะคะนี่เลยนะคะก็จะเป็นขอบหลบในส่วนของกางเกงนะอันนี้ขอบบนเราทำสัญลักษณ์เอาไว้เลยนะคะว่าขอบบนด้านบนตรงนี้กลางหน้านะคะทบเข้าไปแล้วก็มาวางนะคะในส่วนของขอบเสร็จแล้วนะต่อมาเราจะมาแปรรูปของกางเกงขาบานตรงนี้เราจะต้องทำเอาไว้ก่อนตั้งแต่แรกนะคะเวลาเราไปตัดแยกแล้วมันจะทำไม่ได้นะคะการแยกแพทเทิร์นกางเกงขาบานทรงนี้นะคะจะแยกเฉพาะชิ้นหน้ารวมถึงชิ้นหลังอยู่ในแผ่นเดียวกันเลยนะคะชิ้นหลังจะเป็นเกล็ดเราเอาไว้เย็บติดกับตัวผ้านะคะแต่ชิ้นหน้าเราจะปิดเกล็ดตายตัวนี้ก็จะตัดออกไปก่อนนะตัดชิ้นหน้าอันนี้ตัดออกไปเลยนะเป็นรูปเป็นร่างเลยนะตัดในส่วนที่เราสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยออกไปอันนี้คือชิ้นหน้าชิ้นหลังเราก็ยังจะเผื่อเอาไว้อยู่นะคะนี่เลยอันนี้ในส่วนของชิ้นหลังนะค่ะค่อยๆทำทีละขั้นตอนนะคะอันนี้ขาด้านในของสีของชิ้นหลังเนาะนี่เลยเสร็จแล้วเรียบร้อยจะปิดในส่วนของแผ่นหน้านะคะก็จะปิดในส่วนของแผ่นหน้านะเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ค่ะจากเส้นเราจะแยกนะคะเราจะแยกตรงจุดนี้ออกไปจะแยกหาเส้นสะโพกตรงนี้คือเส้นจุดสะโพกถูกต้องไหมตรงนี้คือเส้นเป้านะคะตรงเส้นเป้าวัดจากเส้นเป้าลงมาวัดจากเส้นเป้าลึกจุดนี้นะคะวัดจากเส้นเป้าลึกตรงจุดนี้นะคะลงมา3 นิ้วขีดเส้นหาเส้นสะโพกนะคะตรงนี้ขีดเส้นหาเส้นเป้าแบบนี้นะคะชิ้นหน้านะชิ้นหน้านะคะนี่ค่ะนี่เลยปิดเกล็ดหน้าค่ะปิดเกล็ดหน้าให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวตัวนี้ก็จะลอกชิ้นหลังออกไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆงงนะเดี๋ยวเพื่อนๆงงค่ะเดี๋ยวมือใหม่จะงงเดี๋ยวก็ขออนุญาตนะเดี๋ยวลอกชิ้นหน้าออกไปนะคะเดี๋ยวก็ลอกชิ้นหน้าออกไปนี่ค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆงงเดี๋ยวมือใหม่จะงงจะลอกชิ้นหน้านะคะชิ้นหลังเราใช้เต็มแผ่นนี้เลยนะจะลอกชิ้นหน้าออกไปก่อนนี่ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันช้านิดนึงนะคะช้านิดนึงค่ะเดี๋ยวไม่สวยลอกชิ้นหน้าออกไปเลยค่ะเส้นเป้ากิ้งออกไปด้วยนะคะเส้นเป้าเส้นสะโพกกิ้งออกไปด้วยกิ้งให้หมดเลยนะนี่ค่ะเลยนี่ค่ะปลายขาอย่าลืมนะคะปลายขาเราก็อย่าลืมนะกิ้งทุกเส้นนะสำคัญเส้นกลางขาตรงนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะนี่ค่ะ
เส้นที่เราร่างขึ้นมาโอเคเดี๋ยวก้อยขออนุญาตลบตรงเส้นนี้ออกก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำด้านหลังนะคะเราจะไปทำด้านหลังเดี๋ยวจะแลดูเป็นหลายเส้นไปขออนุญาตนะคะแป๊บนึงขีดเลยค่ะเส้นเป้าเส้นสะโพกหน้าท้องเส้นกลางขาเส้นเกล็ดจากเส้นเป้านะคะเราวัดลงมา3 นิ้วนะคะคนอ้วนหรือคนทำปกติก็วัดเหมือนกันนะคะแล้วขีดโยงหาเส้นแบบนี้นะในส่วนของด้านข้างขีดมาหาเส้นสะโพกนะคะนี่เลยเห็นไหมนี่นะคะให้เกิดเส้นลักษณะนี้ปิดเกล็ดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะปิดเกล็ดเลยปิดเกล็ดเลยนะคะนี่เลยปิดเกล็ดเพื่อที่จะแยกนะเดี๋ยวตัวนี้ก็ขออนุญาตแต่งก่อนนะคะแป๊บนึงเป้าหน้าวัดจากเส้นเป้านะคะลงมา3 นิ้วในส่วนของขาด้านในขีดมาหาเส้นเป้าด้านข้างขีดขึ้นหาเส้นสะโพกนะคะอย่าลืมนะคนละเส้นกันนะขาในเส้นเป้าด้านข้างขีดหาเส้นสะโพกเพื่อเราจะแยกนะคะเราปิดเกล็ดนะคะปิดเกล็ดเลยปิดเกล็ดตายไปเลยนะคะในส่วนของชิ้นหน้าเราจะไม่มีเกล็ดนะนี่ค่ะนี่เลยปิดเกล็ดตายไปเลยเดี๋ยวตรงนี้ก็จะขีดแยกออกไปนะจะขีดจะตัดออกไปก่อนนะคะนี่เลยขออนุญาตนะก็แต่งกางเกงขากางเกงอันนี้เป็นขาที่เรากิ้งออกมานะคะนี่เลยขานี้นี่ค่ะตัดออกไปก่อนเดี๋ยวไม่สวยนี่ค่ะพอเราปิดเกล็ดแล้วเรียบร้อยนะคะอย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะก้อยหมุนไปหมุนมาตรงนี้ก้อยไม่ถนัดนี่ค่ะเราปิดแล้วถูกต้องไหมเป็นเส้นลักษณะนี้ต่อมาเราจะตัดแยกนะคะการตัดแยกเราจะตัดตรงเส้นกลางขาคือเส้นนี้นี่ค่ะเราจะตัดขึ้นมานะคะมาถึงตรงจุดนี้นะคะตัดแยกออกไปตรงนี้นะมาดูกันการแยกมันจะมีหลายแบบหลายวิธีผลลัพธ์ออกมาไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะนะคะเพียงแต่ว่าทรงกางเกงเราอาจจะสวยน้อยกว่าหรือสวยมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะนี่ค่ะการแยกนะนี่ค่ะในส่วนของการแยกตรงเกล็ดที่เราปิดนะคะปิดก็ตรงนี้จะแยกไปหาในส่วนของเกล็ดตรงนี้นะคะนิดหน่อยนะไม่เยอะนี่ค่ะนี่แบบนี้นะรูปทรงลักษณะนี้นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะพอเราแยกลักษณะนี้นะคะเพื่อนขาตรงทรงของกางเกงของเราตรงจุดที่เขาจะแยกออกไปตรงนี้สะโพกของกางเกงเขาจะหลวมออกไปละประมาณเนี้ยถึงไม่ให้บวกเยอะไงฮะเพราะว่าเวลาเราแยกตรงนี้จริงๆแล้วถ้าเราอยากได้ข้างบนพอดีก็ได้แต่ว่าตามทรงของกางเกงแล้วเขาสะโพกเขาจะต้องหลวมอยู่แล้วตรงนี้เขาจะแยกทางออกไปนะเนี่ยตรงจุดนี้ประมาณส่วนที่เหลือของการแยกขากางเกงบานจะเป็นด้านล่างคือจุดนี้สังเกตไหมฮะนี่ค่ะเราจะแยกทรงนี้นะเดี๋ยวก็จะทำให้ดู
เพื่อนๆจะได้ไม่งงนี่ค่ะถ้าไม่ทันแคปไว้นะการแยกกางเกงขาบานถ้าเราอยากได้ให้เขาบานแบบออกจากรูปทรงไหนเราจะแยกแบบลักษณะนี้นะคะนี่ค่ะนี่เลยตรงนี้เกล็ดเขาเราปิดถึงไหนเราตัดเขาให้เขาเรียบถึงตรงนั้นเนี่ยส่วนที่เหลือตรงนี้เราจะดึงออกไปเราอยากได้บานมากแล้วก็ดึงเขาออกไปนะคะถูกไหมตรงส่วนนี้เราอยากให้เขาบานออกข้างเราก็ดึงชิ้นข้างออกไปเราอยากให้เขาบานสม่ำเสมอแล้วก็ดึงด้านหนึ่งส่วนขาในออกไปนิดๆหน่อยๆนะคะอันนี้คือการแยกกางเกงขาบานเป็นเทคนิคของช่างนะคะเป็นเทคนิคของช่างทีนี้ถ้าเพื่อนๆกลัวตรงนี้ถ้าเราแยกออกไปมันจะอยู่ที่ครึ่งนิ้วถูกต้องไหมคะครึ่งนิ้วในส่วนนี้ฉะนั้นด้านหน้าครึ่งนิ้วมี2แผ่น2ชิ้นก็จะรวมออกไปอยู่ที่อีกรวมเป็นแล้วก็คือ1นิ้วนะคะก็คือ1นิ้วเราจะได้สะโพกที่ใส่แบบสบายเอาง่ายๆคือไม่ฟิตแน่นอนนะอันนี้เป็นกางเกงทรงใส่สบายนะคะมาเลยมาแตะเลยนะคะนี่คือการเทคนิคการแยกนะเทคนิคการแยกนะคะก็จะใช้หนังสือพิมพ์รองนะคะในส่วนของแยกด้านล่างนะถ้าไม่ทันแคปไว้นะคะเราจะได้กางเกงที่ว่าบานเป็นกระโปรงเลยกางเกงทรงนี้นะคะก็แนะนำอย่าตัดยาวมากนะคะเพราะว่าเราไม่ได้หุ่นนางแบบนะคะเราไม่ได้หุ่นนางแบบเราไม่จำเป็นต้องไปตัดยาวมากนะคะนี่ค่ะแยกออกไปเลยติดให้เข้าไปให้เรียบนะคะติดให้เขาเรียบในส่วนของด้านบนนะคะติดให้เขาเรียบในส่วนของด้านบนเราจะได้กางเกงขาบานที่สวยนะคะพอเราติดด้านบนเรียบเสร็จแล้วเรียบร้อยเราไม่อยากให้ข้างในขาด้านในกางเกงเราบานมากถูกต้องไหมแล้วก็ดึงออกนิดหน่อยพออันนี้ก็จะดึงออกมาอยู่ที่1 เซนครึ่งนะคะในส่วนของขาด้านในจากจุดนี้ก็จะดึงออกมาแค่จากจุดนี้มา1 เซนครึ่งนะเพื่อนๆจะทำตามก็ได้นะคะ1 เซนครึ่งแล้วจะมีเพื่อนๆบางท่านจะถามว่าจากจุดนี้มาจุดนี้แยกกี่เซนตรงนี้ไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะเราจะแยกคือตรงปิดเกล็ดตรงนี้ให้เรียบแล้วรูปลงมาเขาแยกออกไปเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะคะส่วนที่เหลือตรงนี้เราบังคับได้เราดึงออกมาเรากำหนดได้ว่าเราต้องการกี่มากน้อยตรงนี้เรากำหนดได้ฉะนั้นกางเกงตัวนี้ก็จะดึงออกจากจุดนี้ออกมา1 เซนครึ่งค่ะ1 เซนครึ่งนะคะนี่เลยจะทำตามก็ได้นะคะทีนี้เราต้องการให้เข้าบานออกไปในส่วนของด้านข้างเราจะดึงแยกเส้นนี้ออกไปตามความพอใจของเราเลยเราจะได้เป็นกระโปรงแล้วนะถ้าเราแยกแบบนี้นี่ค่ะเห็นไหมนี่ค่ะตัวนี้ก็จะแยกออกไป3 เซนนะจากจุดนี้แยกออกไป3 เซนตรงนี้มันขึ้นอยู่กับความพอใจของเรานะคะเราอยากได้บานมากบานน้อยเราก็ดึงตรงนี้แหละออกไปอยากได้บานเยอะเราดึงออกไปเยอะมันก็จะถ่างออกไปในส่วนของขาด้านข้างนะคะตัวนี้ก็ดึงออกไป3 เซนนะขาค่อนข้างบานนะคะเพื่อนๆขาค่อนข้างบานนะนี่เลยพอเสร็จแล้วนะตรงจุดนี้ติดเลยค่ะเราเช็คเลยนะคะพอเราทำด้านหน้าเสร็จนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้กี่นิ้วเราจะนำไปทำด้านหลังนะจากจุดนี้มาจุดนี้กี่นิ้วนะคะเราจะนำไปแยกด้านหลังตัวนี้11 นิ้วนะคะจดตัวเลขเอาไว้11 นิ้วเราจะนำไปแยกด้านหลังนะตัดตรงนี้ออกไปก่อนเราจะทำทีละขั้นตอนค่ะขากางเกงนะคะเราแต่งเลยเห็นไหม
แล้วค่อยว่ากันขีดเป็นแนวทางไว้ก่อนแล้วค่อยมาแต่งทรงอีกทีนึงนะคะเราจะไปทำชิ้นหลังก่อนนะนี่เลยเราจะได้กางเกงที่ว่าทรงเหมือนกระโปรงถ้าเราแยกเทคนิคแบบนี้นะคะชิ้นหลังต่อมาเรามาทำชิ้นหลังค่ะชิ้นหลังเราทำแล้วเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ในส่วนของชายนะคะชิ้นหลังถูกไหมนี่ค่ะในส่วนของชิ้นหลังเราจะไม่ปิดเกล็ดนะคะเราจะเย็บเกล็ดตายนะคะเราจะเย็บเป็นเกล็ดตายในส่วนของในผ้านะนี่ค่ะชิ้นหลังตัดออกไปก่อนการขีดเส้นขีดเหมือนกันกับชิ้นหน้านะคะในส่วนของการแยกนะคะชิ้นหลังนี่ค่ะวัดจากเป้าลงมา3 นิ้วขีดหาเส้นเป้านะคะแบบนี้นี่ค่ะด้านข้างขีดไปหาเส้นสะโพกค่ะนี่เลยเราจะแยกนะคะเราจะแยกตรงจุดนี้แต่เกล็ดเราไม่ยุ่งนะเกล็ดเราจะกางเกงตัวนี้เราจะมีเกล็ดด้านหลังค่ะนะตัดเลยค่ะตัดเส้นกลางนี้เลยนะตัดเส้นกลางนี้เลยที่เราร่างขึ้นมาตั้งแต่แรกนะคะนี่เลยตัดเลยค่ะบอกไว้ก่อนนะกางเกงตัวนี้จะเป็นกางเกงกระโปรงที่ค่อนข้างบานนะแยกหาเส้นด้านข้างเส้นสะโพกนะคะในส่วนของด้านในแยกหาเส้นตัวนี้ก็ขีดผิดขอโทษทีนะคะก็ขีดผิดนะชิ้นหลังนะชิ้นหลังค่ะเพื่อนขาดูเส้นนี้นะนี่ค่ะอันนี้ไม่เอาแล้วนะเราจะขีดเรียวมาหาตรงจุดของเส้นนี้ค่ะเดี๋ยวนะเอาใหม่นะตรงนี้เป็นเส้นเป้าหน้าถูกไหมเราจะขีดหาจุดที่เส้นผ่านจุดเส้นเป้าตรงนี้นะคะนี่ค่ะเอาใหม่นะในส่วนของชิ้นหลังนะคะนี่เลยหาเส้นนี้นะเดี๋ยวกางเกงจะผิดทรงนะคะนี่ค่ะเลยนี่เลยแบบนี้นะคะนี่เลยเห็นไหมตรงจุดนี้เราจะทำเหมือนกันกับชิ้นหน้าก็คือในส่วนของข้างขาตรงจุดนี้นะคะจะหักจะดึงออกมาอยู่ที่1 เซนครึ่งนะคะตรงจุดนี้นะ1 เซนครึ่งส่วนที่เหลือเราจะดึงออก11 นิ้วในส่วนของปลายขานะในส่วนของปลายขานะจะเป็นกางเกงกระโปรงการแยกบานนะคะตรงนี้มันขึ้นอยู่กับเรานะเราอยากได้บานเยอะเราก็ดึงออกไปเยอะนะถ้าเพื่อนๆบอกว่ามันบานเยอะเราก็ไม่ต้องไปดึงในส่วนของด้านข้างนี้ออกเยอะนะเดี๋ยวก็จะบอกนะแต่การแยกแบบนี้ทรงกางเกงเขาจะสวยไงนี่เลยนะคะนี่เลยติดก่อนนะคะติดในส่วนของเส้นหลักก่อนคือติดแผ่นนี้ให้แน่นก่อนเราค่อยว่ากันนะติดเส้นนี้ก่อนตัวนี้ลูกค้าอยากได้แบบบานเป็นกระโปรงแต่เขาจะใส่เป็นกางเกงนะเขาส่งรูปมาให้ดูคือแบบนี้แต่อยากให้ได้บานเยอะกว่าแบบด้วยซ้ำตัวนี้ก็จะอธิบายให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งถ้าเราอยากได้บานไม่เยอะตรงนี้ไม่จำเป็นต้องดึงออกมา1 เซนครึ่งนะคะประมาณนี้ดึงนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วแต่ที่สำคัญก็คือชิ้นหน้าเราดึงออกมาเท่าไหร่เราแยกเท่าไหร่ชิ้นหลังก็ต้องเท่ากันก็คือจุดนี้ก็คือ1 เซนครึ่งส่วนของชิ้นหน้าตรงนี้ของก้อยก็แยกออกไปตรงนี้1 เซนครึ่งชิ้นหลังก็ต้องแยก1 เซนครึ่งเช่นกันนะของเพื่อนๆถ้าแยกไม่ถึง1 เซนครึ่งเซนหรือ1 เซนก็ต้องทำเหมือนกันนะในส่วนของชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะนี่เลยแล้วก็ตัดเลยแยกติดให้แน่นนะไล่ขากางเกงลงไปนะคะนี่ค่ะพอเราได้เสร็จตรงจุดนี้ในส่วนของชิ้นหน้านะคะเราดูเลยชิ้นหน้าเราแยกออกไปเท่าไหร่จากจุดนี้แล้วเราเช็คเลยจากจุดนี้เราวัดออกไปได้กี่นิ้วตัวนี้ก็วัดได้11 นิ้วนะคะเราเช็คด้านล่างและด้านบนได้ยิ่งดีนะจากจุดนี้ชิ้นหน้าวัดออกไปกี่เซนกี่นิ้วนะคะ
อันนี้เราวัดออกไปจะขออนุญาตนะ3 เซนครึ่งคือด้านหน้าและด้านหลังเราทำให้เท่ากันนะคะในการแยกนะนี่ค่ะนี่เลยนะนี่เลยประมาณอย่าลืมเช็คปลายขานะคะว่าชิ้นหน้าเขาออกไปเท่าไหร่นะเขาหักเราต้องแต่งนะคะต้องแต่งใหม่นี่ค่ะแล้วก็แต่งใหม่นะคะตรงกางเกงเราแยกเสร็จแล้วเรียบร้อยตรงชิ้นหลังตรงนี้ชิ้นหน้าตัดออกไปนะคะเรามาเช็คความเรียบร้อยในส่วนของชิ้นหลังนะคะตรงนี้เขาหักไม่สวยเราต้องแต่งให้สวยก่อนขออนุญาตนะคะตรงนี้เราแต่งได้ค่ะนำชิ้นหลังและชิ้นหน้าเรามาทาบดูขาในส่วนของขากางเกงนะคะถ้าเป็นเกงขาบานน่ะปัญหามันจะตามมาก็คือขาด้านในส่วนของตัวชิ้นหน้าและชิ้นหลังจะไม่เท่ากันนะคะไม่ว่าจะเป็นขาตรงหรือขาอะไรก็แล้วแต่ขาเดฟก็จะมีปัญหาเราก็ใช้เป้านี่นะคะตรงขาด้านในตรงเป้านี่วางชิ้นหลังกับชิ้นหน้าวางเลยนะคะตรงจุดนี้เลยนะคะวางให้เท่ากันนี่ค่ะเป้าหน้าและเป้าหลังวางก่อนนะคะดูเขาเหลื่อมล้ำกันกี่เซนตัวนี้เหลื่อมล้ำไปครึ่งนิ้วเราจะต้องตัดขึ้นในส่วนของขาด้านหน้านะคะตัดขึ้นไปเลยนี่ค่ะนี่เขาเหลื่อมล้ำเราจะต้องแต่งเพราะว่าเป็นเกงขาบานตัวนี้เราจะต้องแต่งออกนะคะเพื่อนขานี่แต่งเลยนะทีนี้ขากางเกงเขาตีบานออกเราจะต้องเก็บในส่วนของด้านข้างขึ้นก็จะเก็บขึ้นประมาณเยอะกว่าครึ่งนิ้วประมาณ3 กระเบียดเลยนะคะในส่วนของข้างนี่เก็บขึ้นเลยนะคะเพื่อนค่ะเก็บขึ้นเลยถ้าเราไม่เก็บขึ้นขากางเกงตรงด้านข้างเขาจะชี้ออกนะเขาจะชี้ออกนะคะเราจะแต่งเส้นให้สวยเลยนี่ค่ะแต่งให้สวยเลยนี่ค่ะอันนี้ในส่วนของขาด้านในชิ้นหน้านะคะต่อมาเราก็มาวางทาบในส่วนของขากางเกงด้านหน้าที่เราแต่งแล้วเรียบร้อยในส่วนข้างนะคะเราวางทาบเลยนะคะเราวางทาบกันแบบนี้นะคะวางเลยเราไล่ลงมาในส่วนของด้านข้างนะคะเราก็ไล่เลยนะคะนี่ค่ะดึงมาเข้าถึงตรงไหนนะถึงตรงไหนเราติ๊กเลยนี่ค่ะขาด้านในกางเกงเราแต่งแล้วในส่วนของชิ้นหลังนะแล้วก็แต่งในส่วนของข้างชิ้นหลังนะคะแต่งเลยถ้าไม่แต่งปลายขากางเกงจะชี้นะเพราะว่าเขากางเกงขาบานนี่ค่ะแต่งเขาขึ้นไป
บอกไว้ก่อนนะคะนี่เป็นกางเกงขาบานนะใส่แล้วจะดูเหมือนเรายืนใส่กระโปรงนะนี่ค่ะทรงกางเกงซิปหลังนะคะวัดลงจากเอววัดลงมาถ้าคนที่สะโพกใหญ่ๆติดประมาณ10 นิ้วนะคะในส่วนของซิปนะจริงๆแล้วปกติก็จะติดอยู่ที่8 นิ้วเอาอยู่นะกางเกงซิปหลังนะคะตัวนี้ขอบกลางหลังคือตรงนี้นะคะในส่วนของขอบอันนี้ชิ้นหน้าคือชิ้นนี้กางเกงชิ้นหน้าเขาจะมีตรงแต่งกระดุมตรงด้านข้างนะคะตรงเนี้ยมันเป็นอินทนูนะมันแล้วแต่เราก็แต่งเนี่ยตรงนี้จะเส้นเกล็ดที่เราปิดถูกไหมคะเกล็ดที่เราปิดของชิ้นหน้านะเห็นไหมที่เราปิดไปแล้วตีตรงลงไปอินทนูเขาก็จะใหญ่อยู่ประมาณ2 นิ้วครึ่งประมาณนี้นะเราก็ขีดลงไปนะคะขีดลงไปแบบนี้เราก็ใช้ผ้าสี่เหลี่ยมมาเย็บแปะตรงนี้แล้วก็ใช้กระดุมติดนะคือเป็นดีไซน์ของกางเกงนะคะวัดลงมาจากเส้นเอว2 นิ้วครึ่งนี่ค่ะเราทำเป็นอินทนูจะเป็นเส้นตรงหรือว่าจะเป็นเส้นเหลี่ยมแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะคะมันแล้วแต่เราจะดีไซน์แต่ในแบบเขาเป็นเส้นตรงอะเนาะเราก็เย็บติดเลยค่ะเย็บก่อนค่อยเข้าข้างนะคะตรงเราต้องเย็บตรงนี้แต่งก่อนค่อยเข้าข้างนะคะอันนี้ไม่งงนะเราก็เช็คความเรียบร้อยของกางเกงของเราเลยว่าโอเคไหมเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะวิธีสร้างกางเกงกระโปรงขาบานหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องไว้ค่ะก้อยลงการสร้างแพทเทิร์นให้เพื่อนๆดูทุกวันตามหน้างานที่ก้อยทำนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ